สวัสดีค่ะพี่น้องมือนี้ยายน้องก็ขึ้นเขาอีกค่ะคือเก้าค่ะช่วงนี้ขึ้นตะเขาปีนตะเขาค่ะเก็บตะเห็ดเนาะจ้าพี่น้องค่ะนี่ละป้าเห็ดล้วนๆค่ะยุบเนินเขาเนาะจ้าพี่น้องนี่เอาบรรยากาศป้าเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนินเขามีตะเห็ดจ้าไปหม่องใดก็มีตะเห็ดจ้าพี่น้องนี่ละค่ะนี่คือบรรยากาศป่าเห็ดเนินเขาจ้าพี่น้องปีนเขามาหลายมือหลายเว้นแล้วจ้าพี่น้องพูนรถจอดไว้พุ่นจ้าพุ่นก็ยางขึ้นเขายางล่องเขาจ้าพี่น้องไปจ้าพี่น้องไปเก็บเห็ดน้ำกันจ้าเห็ดนางลมเห็ดนางลมนางลมเยอะน้ำโอ้ยเน่าบักใหญ่โอ้ยน้ำโอ้ยงะใหญ่หลายก็จับบ่ดีเงาใหญ่โพดนี่จ้าคุณน่ะโอ้ยเห็ดนางรมเทาจ้าโอ้ย No shadow. อืมคุณน่ะนี่มันแก่อุ๊บปาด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 พี่น้อง
วบแท้โอ้ยโอ้ยยุงว้า โอนโอนพูดหน่อยเท้าเท้าใส่ตาดอกโอ้ป๊าดเธอขึ้นหลายแท้ป๊าดโอ้เท้าเท้าป๊าดมึงมีไหมขนาดจ้าโอ้ยหอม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 เบิ่งในจ่าเบิ่งในโอ้ยปาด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 ที่ตัวเฮ้ยหลายเท่นี่นี่โฟโต้เพิ่งจับพี่น้องงามโพดงามโพดจ้านี่เฮ้ยจับพี่น้องมึงนี่คุณน่ะจะตั้งล่มไหมจ้าดอกง่ายใหญ่สมบูรณ์หลายคุณน่ะจ้าพี่น้องมึงนี่เกือบเป็นคอยเหยียบคุณน่ะเมนเหมือนเลยค่ะปลานี่มีแตาเห็ดนั่งล่มจ้าคุณน่ะนี่เป็นเงาอยู่ค่ะพี่น้องเป็นสั้นอยู่จ้านี่อีกเบื้องนี้จ้าพี่น้องนี่อีกคุณน่ะนี่ดอกไงดอกเขือจ้าพี่น้องนี่จ้าก็ไปเอาอันกระตาข่อยมาใส่ก่อนเด้อจ้าตาข่อยเต็มแล้วจ้าพี่น้องข่อยต้องเอาอันเอาถุงเป้มาใส่จ้าคือสีเทาไปแล้วตัวนี้เนาะอุ้ยเทาแล้วตัวนี้ไหมโอ้ยมองนี้ยุ่งนี่เทาไปแล้วจ้าแต่ว่าหลายค่ะพี่น้องอยากเทาไปแล้วจ้ะ
ยุ่มนี่เท่าไปแล้วจ้าพี่น้องเลือกเอาจ้านี่ได้อยุ่จ้านี่เอาแต่อันใดว่าเท่าจ้าโอ้ยเท่านี่ตาเท่าๆไหมจ้าเฮ็ดนางลมจ้าพี่น้องเฮ็ดน้ำเลาะนางลมฝรั่งจ้าบัดโอนบัดเท่าบัดแจ้จ้าบ่เอาหมองนี้จ้าจ้าไปหมองไม้จ้าพี่น้องโอเคเห็ดนางลมยักษ์เห็ดนางลมยักษ์จ้าพี่น้องมึงเนี่ยบ่อึดดอกวันนี้บ่เอาดอกอันนี้แห้งแล้วเอ้ยคุณจ่าพี่น้องมึงเนี่ยจ้าเฮ็ดนางล่มอันนี้เท้าแล้วบ่เอาจ้านี่เลือกเอาแต่นุ่มๆจ้าหอมห่วยๆอยู่ปลานี่เห็ดนางร่มกับเห็ดอันปีกเยี่ยวหลายจ้าพี่น้องนี่จ้าเป็นกอเป็นเงาอยู่เท่าแล้วบ่นี่หอมอุ้ยเท่าแล้วพ่อเอาหลายโพดจ้าพี่น้องไปต่อจ้าไปโอเค